สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเอาขวดน้ำเปล่าครับมาทำประโยชน์เพื่อว่าทำเป็นของใส่ภายในบ้านครับในครัวเรือนเฮาครับแต่ว่าเมื่อนี้ผมใส่ของเศษของถิ่มครับมาทำในเมื่อนี้ครับคือขวดน้ำเปล่าที่เขากินน้ำแล้วครับนี่เป็นถิ่มเขาป้าครับนี่ครับที่เจอบอร์ดที่เลิกเศร้าใส่แล้วครับนี่ผมจะมาทำเป็นสันว่างของนั่นมันนี่ครับนี่ครับสิ่งต่อมาคือเหล็กที่มาจากล่มเก่าครับล่มที่มันพังแล้วนะครับที่มันใส่งานบ่ได้ผมก็เลยหรือเอาสะโพกเล็กมาเลยครับมาทำเป็นสันว่างของอยู่ในขวดน้ำเปล่าในมือนี้ครับเดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับว่าทำกันจังไดจะเอาไปใส่กันแบบไหนครับมาเริ่มทำกันเลยครับนี่ครับคือเขาเริ่มทำกันง่ายๆเพื่อไปใส่งานตามครัวเรือนเฮาได้ครับผมจะทำเป็น2 สันครับตรงนี้เขาตัดออกครับผมจะทำเป็น2 สันสันหนึ่งครับมันจะคมจะเลยคัดออกครับตัวบนคมครับแล้วมันจะบาดมือคือต่อมาเข้าลวดมาทำเป็นสันมันเลยครับนี่ครับเล็กที่ผมเอาออกจากหล่มห่างหล่มเก่าครับคือผมเอาเล็กมา
เป็นสั่นนะครับนี่ครับเราจะได้สั่นว่างของอีกแบบหนึ่งว่างยั้งกระไดครับของใส่ในครัวเฮือนเท่าครับสำหรับสั่นว่างของจากขวดน้ำเปล่าเสร็จแล้วครับพร้อมจะไปไว้ที่เท่าต้องการจะเขียนไว้ครับคือตอนนี้คือทำเสร็จแล้วครับรูปร่างมันจะเป็นแบบนี้นะครับดูดีขึ้นกันครับเพราะว่ามี2 สั่นครับนี่ครับสั่นหนึ่งนี่ครับสั่นหนึ่งใส่ของใดครับนี่ครับเขาจะมาหอยไว้คั่วอะไรครับไว้ตู้คั่วเก็บพวกสัมภาระที่ทำอาหารในใดครับเก็บหมักพริกหมักเขือหมักนาวหอมกระเทียมใดเบิดครับเพราะมีสั่นมันคือมันจะบริว่างแบบเกะกะเพราะว่ามันจะเป็นทีเป็นทางมันถ้ามีหลายขวดกะแห้งหวยไปตามตู้นะครับแห้งจะดูดีครับสำหรับทำสั่นว่างของจากขวดน้ำเปล่าครับถ้าว่าอยู่บ้านพี่น้องมีก็ให้พี่น้องทำแบบที่ผมทำนี่ครับได้กันง่ายๆครับบ่ได้เสียเงินแม้แต่บาทเดียวครับ
ดีกว่าเขาจะไปซื้อพวกสั่นว่างของครับ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วของเหลือใส่ครับสำหรับการทำสั่นว่างของจากขวดน้ำเปล่าขอจบไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมและกดติดตามครับฝากกดติดตามช่องปั๊มง่วงงามนี่ได้ครับผม